สวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่พาร์ท3นะคะหลังจากที่เราทำพาร์ท2ถึงตรงนี้ค่ะก็คือเราจะเติมตรง3จุดตรงนี้โดยใส่ไปจุดละ1เม็ดนะคะให้เราใส่1เม็ดแล้วก็ร้อยไปค่ะร้อยไปหาจุดที่2นะคะแล้วก็ใส่อีก1เม็ดค่ะส่วนอีกเส้นหนึ่งเราก็ร้อยไปหาจุดที่3ค่ะก็คือเม็ดที่3นะคะเราจะใส่แค่3เม็ด3จุดค่ะใส่1เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยไปค่ะตรงนี้คือเสร็จแล้วนะคะเอ็นทั้ง2เส้นก็แค่ร้อยเก็บเอ็นค่ะแล้วก็ดึงเอ็นเส้นใหม่มาเราจะทำตรงห่วงตรงนี้ค่ะให้เราตัดเอ็นมาแล้วก็ใส่ไป6เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยมาที่เม็ดสีม่วงนะคะจากนั้นก็ร้อยวนไปค่ะให้เอ็นมาเจอกันนะคะเราก็มัดให้แน่นๆค่ะอย่าเพิ่งตัดทิ้งค่ะมัดเสร็จแล้วให้เราร้อยเก็บเอ็นอีกครั้งนะคะทั้ง2เส้นเลยค่ะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะห่วงสีขาวนี่คือเราจะเอาไว้สำหรับคล้องพวงกุญแจค่ะได้แล้วค่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะส่วนเม็ดเล็กๆอันนี้ค่ะวิธีทำก็ไม่ยากนะคะสังเกตเห็นว่ามันก็คือ1ดอกแต่เป็นดอกวงกลม5ค่ะในเม็ดเล็กจะเป็น5เม็ดค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะให้ตัดเอ็นมา1เส้นสัก70เซนค่ะใส่ไป5เม็ดค่ะก็คือเม็ดวงกลม5ค่ะแล้วเราก็ใส่เม็ดทางซ้ายสวนลงมาเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาก็ร้อยสอดเอ็นนะคะทำเหมือนกันค่ะเหมือนกับที่เราทำเมื่อกี้นะคะทำไปแบบนี้จนรอบวงเลยค่ะให้มันเกิดเป็น1ดอกขึ้นมาค่ะก็จะได้มาเป็น1ดอกด้านนี้แล้วนะคะต่อไปเราจะทำอีกด้านค่ะใส่ซ้าย2สวนลงมาค่ะขวาร้อยข้ามเม็ดสีม่วงไปค่ะใส่เม็ดทางซ้ายสวนลงมาค่ะเส้นทางขวานะคะร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะแล้วก็สวน1เม็ดลงมานะคะซ้ายสอดเอ็น1ขวาสอดเอ็น1วิธีทำก็คล้ายๆกับเราทำดอกอีกด้านเลยค่ะตรงนี้ก็คือทำให้เป็นวงกลม5แค่นั้นเองนะคะก็คือเราจะทำดอกอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้ขวาร้อยข้ามไป1แล้วก็ใส่1แล้วก็ร้อยข้ามไปอีก1ค่ะแล้วก็ทำวนไปรอบๆค่ะตรงนี้เส้นฝั่งซ้ายร้อยข้ามเล็กใหญ่เล็กไปค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดลงมานะคะใช้เส้นฝั่งขวาร้อยห่วงค่ะตามด้วย5เม็ดค่ะแล้วก็ใช้เส้นเดิมค่ะร้อยไปที่เม็ดสีม่วงค่ะแล้วก็จับมัดเลยนะคะ
นั้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะไปห้อยกระเป๋าก็น่ารักดีค่ะห้อยพวงกุญแจหรือ DIY ทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกเราก็ใช้6มิลได้นะคะแต่ในวิดีโอนี้คือใช้4มิลทำค่ะเราสามารถทำเป็นต่างหูแบบนี้ได้ด้วยนะคะก็คือเราแค่ทำด้านเดียวค่ะทำด้านเดียวแล้วก็ใส่ห่วงแค่นั้นนะคะที่ทำจะมีคร่าวๆดังนี้ค่ะใส่6เม็ดลงไปสวนลงมาค่ะทำให้เป็นวงกลม6ค่ะจากนั้นเราก็ร้อยวนไปรอบๆนะคะทำเหมือนเดิมค่ะเราจะทำดอกที่1ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ดอกที่2 3 4 5 6 7 8นะคะทำทั้งหมด8ดอกค่ะวิธีทำเหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่เราทำด้านเดียวนะคะง่ายๆนะคะทำใหม่ๆเราอาจจะงงๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือเราแค่ใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอค่ะมีลายสวยๆอยู่ในช่องสอนไว้แล้วนะคะแล้วรูปทั้งหมดที่ลงไปค่ะถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูในช่องได้นะคะจะมีสอนวิธีทำเอาไว้หมดแล้วค่ะเทคนิคของการร้อยลูกปัดสำคัญก็คือเราแค่ใส่เม็ดให้ตรงค่ะอย่าใส่เม็ดขาดหรือเกินนะคะถ้าเราใส่เกินลายก็จะเพี้ยนไปต่อไม่ได้ค่ะสอนทำสายคล้องแมทก็มีนะคะทำสายนาฬิกาก็มีนะคะพวงมาลัยก็มีค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ